วัสดีครับผมเสี่ยออโต้นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ตัวเลขและฮวงจุ้ยขั้นสูงครับวันนี้ผมจะมาให้ความรู้ในชุดตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์นะครับเลข57ครับเป็นเลขแห่งคุณธรรมนะครับและเป็นเลขแห่งความหนักแน่นเลขนี้จะไม่เหมาะกับเด็กใช้นะครับหรือเหมาะกับคนที่ใช้งานด้านการเจรจานะครับเพราะเลขนี้จะเหมาะกับทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความหนักแน่นเพราะประกอบด้วยเลข7ครับดาวพระเสาร์เป็นความหนักแน่นครับความรับผิดชอบส่วนเลข5เป็นเลขคุณธรรมครับเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์อุปถัมภ์เพราะฉะนั้นเลขนี้ครับถ้าใช้ดีๆก็จะส่งเสริมให้คนคนนั้นมั่นคงครับทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานและอาชีพที่เขาทำอยู่นะครับจะเหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่ค้าขายในหน้าค้าที่ดินหรือว่าคนที่ทำอาชีพเกี่ยวของหนักนะครับผมเสี่ยออโต้ไม่สนับสนุนให้เอาตัวเลขไปเล่นการพนันนะครับชอบกดถูกใจครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากครับ